นะคะวันนี้พวกเราเนี่ยจะมาพาไปดูชีวิต1 วันกับนักเรียนค่ายสอนอชีวะก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันตอน9 โมงเนาะตอนนี้เป็นเวลา8:50ก็เราก็จะมาเรียนถึง9 โมงใช่ไหมแล้วเราก็จะเรียนถึงเที่ยงเป็นเวลา3 ชั่วโมงแล้วเราก็จะพักกินข้าวประมาณ1 ชั่วโมงแล้วก็กลับไปเรียนต่อตอนบ่ายโมงถึง4 โมงเย็นเนาะใช่ก็คือวันหนึ่งก็จะได้เรียน6 ชั่วโมงเป็นเวลา10 วันใช่แล้วก็เดี๋ยววันที่11เราจะไปสอบกันเนาะแต่ว่าแต่ละโรงเรียนก็สอบคนละที่กันใช่ว่าแบบเอาใกล้ๆสอบตรงใกล้ๆเนาะเพราะว่าแบบเป็นออนไลน์ด้วยเพราะไม่อยากมาเจอกันอะไรประมาณนี้ก็เนี่ยปีนี้นะก็คือสอบ200 ข้อเป็นเวลา3 ชั่วโมงนะคะทุกคนก็ไปดูกันนะว่าเราทำกันหรือเปล่าโอเคก็เดี๋ยวเราขอตัวไปเรียนก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันค่ะก็ตอนนี้เนาะแล้วก็เรียนเสร็จแล้วตอนช่วงเช้าก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเที่ยงกันใช่ไหมใช่แล้วก็มาต่ออีกตอนบ่ายโมงใช่หิวมากกินได้ไหมก็คือนะตอนนี้เรากินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็จะไปเรียนภาคบ่ายต่อตอนบ่ายโมงตรงใช่ซึ่งก็มาลุ้นกันว่าจะง่วงนอนไหมนะทุกคนกินข้าวที่เซ็งหนังท้องตึงหนังตายหยอก3 hours later ก็จบไปแล้วนะกับการเรียนภาคบ่ายของพวกเราภาคบ่ายของเราวันนี้ก็คือเรียนเรื่องพฤติกรรมสัตว์เราก็จะได้ไปเรียนเรื่องนี้อีกรอบนึงวันนี้ค่ะใช่ได้เรียนเรื่องนี้อีกรอบนึงวันอังคารก็แบบอย่างบางวิชาอย่างเงี้ยก็แบบมันมีเนื้อหาเยอะใช่ไหมเขาจะตัดเป็นแบบครั้งที่1ครั้งที่2อะไรอย่างนี้บางทีก็สลับกันก็มีนะเรื่องอาณาจักรสัตว์ของของเราคือแบบสลับกันมาก3มาก่อนแล้วก็ตามด้วย1ตามด้วย2แล้ววันนี้ก็เราตารางเนาะโอเคก็เดี๋ยวพวกเราก็จะไปกินข้าว Many hours later ก็คือตอนเนี้ยเราก็กินข้าวอาบน้ำทำอะไรเสร็จแล้วเนาะเราก็จะกลับมาอ่านหนังสือช่วงกลางคืนแป๊บหนึ่งแต่ว่าแบบว่าเรา2 คนเป็นคนแบบว่าไม่นอนดึกเนี่ย4 ทุ่มก็นอนแล้วก็ตื่นตี 4อะไรประมาณนี้เอาก็เนี่ยเวลาเราอาบน้ำเสร็จใช่ไหมแล้วเรามาอ่านหนังสือเราก็จะมาเลคเชอร์โน้ตของวันนี้ที่เรียนมาเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะว่าแบบเนี่ยคือยังไงดีอะเนื้อหาวันหนึ่งที่เรียนสไลด์บางอันมันจะมีเป็นคาบเช้ากับคาบบ่ายใช่ไหมคาบเช้าอย่างเงี้ยก็มัน100 กว่าสไลด์คาบบ่าย100 กว่าสไลด์อย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเรามาอ่านตามสไลด์เพื่อทบทวนเอาอย่างเงี้ยใช่มันจะไม่ทันมันเยอะเนาะใช่อันนี้ก็คือเรามารวบรวมความคิดของเราไว้ในกระดาษแค่ไม่กี่หน้าใช่เขาว่าแบบอย่างนี้น่าจะดีกว่าแล้วก็แบบเลือกเฉพาะข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่เคยรู้หรือว่าแบบเรื่องใหม่ๆอะไรเงี้ยมาเอาสำคัญมานี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่เราจดไว้นะก็คือตรงนี้เนาะมันจะเป็นไฟล์ที่เรารวมไฟล์ของตอนเรียนค่ายแรกไว้แล้วเราก็จะมีสรุปของเราจะทำสรุปเป็นวันๆเลยแต่ว่าวันที่1เราเรียนเรื่องเซลล์แล้วก็ไบโอเคมใช่ไหมเราก็จะทำไว้วันที่2เราเรียนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเขียนไว้เพราะว่าแบบอย่างของเราสอบมันจะแบ่งเป็นภาคเช้ากับภาคบ่ายภาคเช้ามันจะเป็นของวันที่1ถึงวันที่5อย่างเงี้ยแล้วภาคบ่ายก็เป็นตั้งแต่วันที่6ถึงวันที่10เราก็เลยแยกไว้อย่างนี้เนาะเวลาจะได้กำมาง่ายๆด้วยเราจะลองเปิดให้ดูเนาะเราก็จะทำแบบเป็นหัวข้อไปเป็นแค่แบบเป็นข้อเราก็แบบไหนสำคัญเราก็มาเขียนประมาณนั้นอันนี้มาดูของพี่ฝนนะก็นี้จะเป็นของเรานะก็คือเราจะทำเป็นโฟลเดอร์ไว้เนาะแต่ว่าเราไม่ได้แบ่งเหมือนฟ้านะคือของเราจะแบ่งเป็นเรื่องหัวข้อที่เรียนมากกว่าอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดูโน้ตที่เราจดเนาะของเราก็จะแบบเป็นเนื้อหาโน้ตของที่มันสอบชุดที่1กับชุดที่2แยกเป็นสองสมุดเนาะก็จะประมาณนี้แล้วก็จะแบบเขียนไว้เอารูปอะไรอย่างนี้มาแปะด้วยแต่ว่าแบบไม่ค่อยได้ตกแต่งเท่าไหร่ว่าเวลาแค่นี้ก็จะเตยแล้วก็เอารูปไปอย่างเดียวก็พอเพราะว่าอาจารย์เหมือนบอกว่าอาจารย์จะเน้นรูปมากถ้าแบบเป็นพวกแท็กโซอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นของอันแรกเนาะ
แล้วก็นี้จะเป็นของเทสที่สองก็เมื่อกี้เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆก็จะประมาณนี้มีรูปภาพบ้างอะไรบ้างอย่างนี้อย่างบางอันอะเหมือนเราเคยจดไว้แล้วเราก็แบบก๊อปปี้มาเลยเพราะว่าเราคิดว่าเราแบบขี้เกียจจดอะไรอย่างนี้เนาะประมาณนี้แหละทุกคนก็อันนี้ก็ของเรานะ ใช่แล้วก็ส่วนใหญ่อะไฟล์ที่เราเรียนอะอาจารย์เขาก็จะติดต่อผ่านเรามาทาง Gmail ด้วยนะ ใช่ แล้วก็จะมีบางวิชาที่อาจารย์เขาไม่ส่งชีทให้ก็จะแบบมีหนังสือเล่ม นี่แต่ว่าอันเนี้ยคือมันอะไม่ได้มีทุกเรื่องไงมันก็เลยแบบไม่ได้หนามากค่ะแต่ก็หนาอยู่ ของที่เราเรียนเนาะมันจะมีที่ได้เรียนในเล่มเนี้ยประมาณ2 คาบเพราะอย่างคาบอื่นอะอาจารย์เขาก็จะส่งเป็นไฟล์ให้ก่อนเข้าเรียน ใช่ ประมาณนั้นแล้วก็สามารถจดใน iPad ได้เลย ก็อ๋อใช่ทุกคนเราอะลืมบอกไปว่าตอนเนี้ยคือเหมือนแบบเขาอะเพิ่มเวลาให้เราสอบเนาะ ใช่คือตอนแรกเราอะต้องสอบ200 ข้อภายในเวลา3 ชั่วโมง ใช่ ไหม ทีเนี้ยแบบ เขาเลื่อนได้ ใช่เพราะว่าแบบมีอาจารย์ท่านหนึ่งของพี่สอนพวกเราอะก็คือแบบว่าเขาอะไม่ยอมเพราะว่าตอนออกข้อสอบอะนั่นแหละบอกว่าเนี่ยจะได้ทำแบบ100 ข้อ3 ชั่วโมงไงแต่ว่าพอมาจริงๆแล้ว200 ข้อ3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วข้อสอบที่ออกไปอะมันไม่พอมันแบบยังไงมันไม่ทันที่จะให้เด็กทำอย่างเงี้ย ใช่ อาจารย์เขาก็เลยแบบไป รักอาจารย์ที่สุดข ต่ อ อบ คุ ร ณ อง ค่ะ มาพวกพี่ก็เลยได้สอบ ได้อันนี้ส่งอาจารย์แบบไปโวยให้ก็คือได้เลย ได้เวลาสอบเพิ่ม อืม ก็ดีมาก ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วเน้องก็เดี๋ยวเราจะกลับไปอ่านหนังสือต่อแล้วก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้เนาะ ๆ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะบ๊ายบาย